ไปได้ไหมเนี่ยน้ำท่วม ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอิบารากิเคนนะคะ น้ำท่วมน้ำต้มว้าน้ำท่วมไปได้ไหมเนี่ย ได้อยู่เนาะนิดเดียวได้วะไปได้วะระวังไปได้วะได้อยู่ครับเบรกอ๋อน้ำมันขึ้นมาบ้างเพิ่งเคยเห็นนะญี่ปุ่นน้ำท่วมโอ้ยเขาเอารถมาจอดข้างบนกันหมดเนี่ยลึกมากลึกขนาดนั้นท่วมลงมาได้ก็ลงไม่ได้ไม่อันนี้มันเป็นร้านรถไงตรงเนี้ยเห็นไหมป้ายสีเขียวๆเนี่ยโอ้อิบารากิเหมือนแม่น้ำเลยอ่ะน้ำเนาะแถวนี้มันจะเป็นสวนเนาะมันก็เลยเป็นมันใกล้ตรงนี้เป็นแม่น้ำไงแม่น้ำมันขึ้นมาไงอ๋อเหรอข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเป็นสะพานเลยบ้านแถวนี้เขาเอารถมาจอดบนถนนกันหมดเลยนี่ไงโอ้ยตรงนั้นท่วมสูงมากตรงนี้มันเป็นแม่น้ำใช่ไหมนู่นตรงนี้ก็ท่วมแต่ไม่ท่วมสูงเท่าไหร่นั่นไงน้ำเยอะเลยท่วมหมดเลยอะตรงนั้นอะอุ้ยท่วมสูงเหมือนกันนะเนี่ยน้ำลดน่ะนี่แม่น้ำโอ้ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ลูกยาโคตรน่ากลัวนั่นท่าเรือไม่ใช่เหรอนั่นไงนั่นมันขึ้นมาข้างบนหมดเลยนั่นน่ะมา帽子なんかあった赤い帽子あそこประตูระบายน้ำแล้วเปิดตรงนั้นนะใช่ไทยอินดาเห็นอยู่นี่ไงเขาเดินมาสำรวจน้ำกันน่ะรองเท้าเปียกหมดนี่ไปถ่ายรูปกันนะไม่เคยท่วมมั้งเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยดูดิออกบ้านกันมาถ่ายรูปกันหมดเลยน่าจะไม่เคยท่วมนั่นน่ะตรงที่ใกล้ๆแม่น้ำอะเนาะน้ำท่วมฝั่งนู้นท่วมหมดเลยข้างในนู้นน่ะไม่เห็นเมืองอะขนาดในเมืองนะเนี่ยในเมืองอะไรอันนี้ร้านนี้ก็ปิดเลยนะเมืองท่วมฮิตาชินากะไม่ใช่เมืองอะไรตรงเนี้ยอ๋อเหรอตรงนี้อะไรแล้วเธอจะไปตลาดปลามันก็น้ำมันก็ท่วมแล้วฝั่งตลาดปลาก็ใช่อ่ะใช่ไหมล่ะสงสัยไม่มีอะไรมั้งวันนี้ไม่มีอะไรหรอกพายุพัดขนาดนั้นคลื่นสูงขนาดนั้นไม่มีอะไรให้เธอกินหรอกเรือเขาไม่ออกหรอกเรือประมงอ่ะขนาดร้านราเมงยังปิดเลยนะนั่นไงパパ電車に水までโอ้เกือบจะขึ้นรางรถไฟเลยติดสะพานเลยนะรถคันนั้นไปได้เลยนะมันไปอยู่ตรงกลางทำไมอ่ะไปจอดอยู่ตรงนั้นมั้งหรือเปล่ามันออกมาไม่ได้นั่นไงตำรวจนะรถขับมานะรถติดนะอยู่ในรถหรือเปล่านะอยู่ในรถคนอยู่ในรถทำไงอ่ะก็ตำรวจจะสิน้ำท่วมแต่เข้าไม่ได้นี่ถนนเส้นนี้เข้าไม่ได้เลยแล้วมันมาจากไหนน่ะนั่นน่ะมันมีถนนเส้นเล็กไงติดอยู่ในรถอ่ะถนนลาดตกอ่ะสงสัยจะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่รู้นั่นน่ะโอ้ยน่าทำไมตรงนั้นมันก็ไม่เห็นมั้งเมื่อคืนน่ะนี่ยังมาวิ่งอยู่ยังมีใจออกมาวิ่งนู่นคันนู้นก็นู่นน่ะกลางน้ำนู่นน่ะยังลัดไปได้อยู่เลยนะแล้วเรามาทำไมที่เนี่ยดูน้ำท่วม
ลพวงมาจากพายุ